Party Secretary General and State President Hong Lun Si Sulit has delivered a New Year's speech through the media, highlighting the opportunities and challenges that lies ahead for Laos in 2024. In a speech to bid farewell to 2023 and welcome in the new year 2024, the president extended best wishes to people of all ethnicities and urged them to continue to apply their knowledge and energy to help Laos overcome challenges. A number of significant events occurred in 2023, mostly relating to politics, economics, and socio-cultural matters. พี่น้องหวมซาดเพื่อนมิตรสหายที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลที่นับถือหักแพงเนื่องในโอกาสทรงท้ายปีเก่าคศ2023และต้อนรับปีใหม่คศ2024ที่จะมาถึงนี้ข้าพเจ้าตั้งหน้าให้การนำพรรครัฐและในนามส่วนตัวขอฝากความยืนยามทำข่าวอันอบอุ่นความสมัครีหักแพงและพรใสอันประเสริฐมายังป่าส่วนลาวทั่วประเทศพนักงานทหารตำรวจชาวต่างประเทศที่ดำรงชีวิตอยู่สปป.ลาวและพี่น้องคนเสื้อสารลาวที่ดำรงชีวิตอยู่ต่างประเทศทุกทวนหาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสหายที่นับถือฮักแพงในปีผ่านมาถึงว่าสภาพการของภาคพื้นและสากลสืบต่อพันแปรไปอย่างสับสนและได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลกร่วมทั้งประเทศของพวกเฮาก็ตามแต่ข้าพเจ้าขอแสดงความย่องย่อชมเชยมายังสมาชิกพรรคพนักงานรัฐกรทหารตำรวจและประชาชนลาวทั่วประเทศที่ได้เสริมขยายมูลเสื้อหักศาสตร์มีความเสียสละอันสูงส่งและมีความสมัครคีเป็นจิตหนึ่งใจเดียวเพื่อพร้อมกันผ่านพาความยุ่งยากและสิ่งท้าทายนานาประการสามารถเฮ็ดให้ประเทศของพวกเราสืบต่อมีเสถียรภาพทางด้านการเมืองสังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเศรษฐกิจสืบต่อมีบาดก้าวขยายตัวในทวงท่าที่ดีขึ้นผลเดียวกันนี้ขอแสดงความขอบใจอย่างจริงใจต่อการสนับสนุนสวยเหลือของเพื่อนมิตรสากลที่ได้ประกอบส่วนอันสำคัญเข้าในบรรดาผลสำเร็จดังกล่าวอยู่ประเทศของพวกเราก้าวเข้าสู่ปีใหม่2024ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้เหี่ยห้องมายังทั่วภาคทั่วรัฐทั่วกำลังประกอบอาวุธและทั่วปวงชนลาวทางศาสตร์จงสืบต่อเสริมขยายมูลเสือสามัคคีเป็นปึกแผ่นพร้อมกันสุมทุกกำลังแห่งกำลังใจและสติปัญญาเขาในการพัฒนาประเทศศาสตร์ของพวกเขาให้มีความเข้มแข็งและเจริญหุ่งเฮืองยิ่งยิ่งขึ้นในโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้ข้าพเจ้าขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนมิตรสหายทั้งหลายจงมีโชคไม้ไส้งามมีสุขภาพเข้มแข็งมีความผาสุกและประสบผลสำเร็จไม่ใหญ่หลวงกว่าเก่าขอส่งความอวยพรปีใหม่คศ2024ไปยังเพื่อนมิตรในทั่วโลกจงมีความสุขมีความเจริญและขอให้ทุกๆท่านจงมีชีวิตอยู่ร่วมกันบนโลกนี้อย่างมีสันติภาพปราศจากความวิตกกังวลใดๆตลอดปีใหม่ด้วยเทอญโชคดีปีใหม่ขอขอบใจ